พิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันเองนะครับกับวันงดสูบบุหรี่โลกครับเชื่อว่าหลายท่านอาจได้ยินข่าวว่าประเทศไทยของเรากำลังจะจำกัดอายุผู้ที่สามารถซื้อบุหรี่ได้นะครับตามแบบประเทศอังกฤษที่ได้เดินหน้าผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นจริงไปแล้วครับเพราะรัฐบาลอังกฤษเพิ่งประกาศและผลักดันกฎหมาย Tobacco and Vapes Bill ครับซึ่งเป็นกฎหมายฉบับประวัติศาสตร์ที่ห้ามคนรุ่นใหม่ที่เกิดหลังจากปี 2009 หรือปีพศ 2552 นั้นซื้อบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าได้อย่างถาวรครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้ในไอเดียนี้กันครับว่าทำไมประเทศอังกฤษถึงต้องทำแบบนี้ครับมนุษย์เราเริ่มสูบบุหรี่กันตั้งแต่ตอนไหนและเราจะไปย้อนประวัติศาสตร์ของบุหรี่กันครับย้อนกลับไปมนุษย์เรานะครับรู้จักการสูบควันมากว่า 2,000 ปีแล้วครับเริ่มจากชาวมายาและแอสเท็กครับในทวีปอเมริกาสมัยนั้นเขาไม่ได้สูบกันเล่นๆแต่มันคือของศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาครับซึ่งเชื่อกันว่าควันที่ลอยขึ้นไปจะช่วยให้พวกเขาติดต่อกับเทพเจ้าได้จนกระทั่งในปี 1492 เมื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสครับเดินเรือไปเหยียบทวีปอเมริกาครับชาวบ้านพื้นเมืองก็เลยมอบใบไม้แห้งนี้ให้เป็นของขวัญครับคริสโตเฟอร์เองก็เลยเอากลับมาลองสูบแล้วติดใจเลยนำกลับไปที่ยุโรปด้วยและหลังจากนั้นยาสูบก็ระบาดไปทั่วโลกเหมือนไวรัสครับกลายเป็นสินค้าเศรษฐกิจที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกของเราไปเลยภาพที่คุณเห็นตอนนี้นะครับคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ครับที่บุหรี่นั้นถูกโฆษณาว่าเป็นยารักษาสารพัดโรคครับโดยมีการบอกว่าสูบแล้วช่วยแก้อาการปวดฟันช่วยให้ลมหายใจนั้นหอมสดชื่นหรือแม้กระทั่งช่วยลดความอ้วนนะฮะบริษัทผู้ผลิตบุหรี่รายใหญ่ถึงขั้นจ้างแพทย์และหมอมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้โดยใช้คำเปรียบเปรยว่าหมอส่วนใหญ่เลือกสูบยี่ห้อนี้เพราะไม่ระคายเคืองคอครับซึ่งในยุคนั้นผู้คนสามารถซื้อบุหรี่หรือสูบบุหรี่เนี่ยได้ทุกที่จริงๆครับตั้งแต่บนเครื่องบินในออฟฟิศหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลครับกว่าที่โลกของเราเพิ่งจะมารับรู้นะถึงอันตรายของบุหรี่ก็ช่วงปี 1950 ครับเมื่อเซอร์ริชาร์ดดอลนักวิจัยชาวอังกฤษตีพิมพ์ผลงานที่ช็อกวงการว่าการสูบบุหรี่มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งปอดอย่างรุนแรงและในปี 1964 ครับสหรัฐก็ออกรายงาน Surgeon General Report ยืนยันว่าบุหรี่คือสาเหตุของความตายถามว่าทำไมเราถึงใช้เวลานานจังจึงกว่าจะรู้นะครับคำตอบก็คือบริษัทบุหรี่ยักษ์ใหญ่ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อจ้างนักวิทยาศาสตร์มาทำงานวิจัยปลอมๆเพื่อบอกว่าบุหรี่นั้นไม่อันตรายเพื่อดึงเวลาทำกำไรให้ได้นานที่สุดนั่นเองครับเราตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับประเทศไหนคือผู้ที่สูบหนักที่สุดนะครับถ้าดูตามเปอร์เซ็นต์ประชากรผู้ชายคือประเทศอินโดนีเซียครับอยู่ที่ 76.2% และประชากรผู้หญิงคือประเทศคิริบาตี 40.2% ของประชากรทั้งหมดครับแต่ถ้าดูตามจำนวนคนต้องยกให้พี่จีนเราครับด้วยประชากรกว่า300ล้านคนที่สูบบุหรี่จีนผลิตและบริโภคบุหรี่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศครับสาเหตุที่ทำให้คนประเทศนี้สูบเยอะไม่ใช่แค่เพราะติดนิโคตินนะครับแต่มันคือวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของประเทศจีนครับที่การยื่นบุหรี่ราคาแพงให้กันเป็นการเสมือนแสดงความเคารพและผูกมิตรคล้ายๆกับการดื่มชาครับโดยรายได้จากภาษีและผลกำไรที่รัฐบาลจีนจัดเก็บได้ในอุตสาหกรรมใบยาสูบนะครับคิดเป็นกว่า 7% ถึง 8% ของรายได้จากภาษีทั้งหมดของประเทศครับซึ่งสูงถึง 1.5 ล้านหยวนนะครับโดยปัจจุบันประชากรที่สูบบุหรี่มากกว่า310ล้านคนหรือคิดเป็นกว่า 25% ของผู้สูบบุหรี่ทั่วโลกนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าทำไมรายได้ส่วนนี้จึงครองสัดส่วนที่สูงมากเมื่อเทียบกับโครงสร้างภาษีทั้งหมดของประเทศจีนครับทีนี้มาดูด้านการแพทย์กันบ้างครับเชื่อว่าทุกคนคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าบุหรี่1มวนที่คุณจุดไฟนั้นมันคือโรงงานเคมีเคลื่อนที่ครับสารเคมีกว่า 7,000 ชนิดและอย่างน้อย 70% ที่เป็นสารก่อมะเร็งตัวที่โหดๆเลยก็คือทาครับที่จะไปพอกปอดของคุณจนดำเป็นยางมะตอยและคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ไปแย่งออกซิเจนในเลือดครับและนี่เองจึงเป็นที่มาของบุหรี่ไฟฟ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยแนวคิด harm reduction หรือการลดอันตรายเพราะไม่มีการเผาไหม้เลยทำไม่ให้เกิดสารทานี้ขึ้นมาแม้สารพิษบางอย่างจะน้อยกว่าแต่นิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้ามักจะสูงกว่าครับและที่น่าเป็นห่วงคือมันถูกออกแบบมาให้สูบง่ายและมีกลิ่นหอมทำให้เด็กที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลยหันมาติดบุหรี่ไฟฟ้ากันอย่างงอมแงมครับจนเกิดโรคปอดอักเสบฉับพลันหรือที่เรียกว่าอีวาลีซึ่งอันตรายไม่แพ้กันสุดท้ายนี้กฎหมายของประเทศอังกฤษนี้คือการหักดิบครับเพื่อลดภาระค่ารักษาพยาบาลที่มหาศาลสำหรับใครก็ตามที่ติดไปแล้วและอยากเลิกนะครับในปัจจุบันก็มีตัวเลือกมากมายทั้งหมักฝรั่งนิโคตินแผ่นแปะหรือยาควบคุมความอยากบุหรี่ครับ
การเลิกบุหรี่อาจจะเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิตครับแต่มันคุ้มค่าที่สุดเพราะปอดของเราไม่มีอะไรให้เปลี่ยนเหมือนชิ้นส่วนรถยนต์ครับและเพื่อนๆคิดว่ากฎหมายห้ามคนเกิดใหม่สูบบุหรี่คนเอามาใช้ที่ไทยหรือไม่ครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันด้านล่างนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้กับ Ideal Channel ของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ